สวัสดีครับผมธนกรโถดีจาก thailandcase.com นะครับวันนี้จะมาอันบ็อกแท่นชาร์จแบตเตอรี่นะครับของ Panasonic สำหรับแบตเตอรี่ BLG10 นะครับก็ใช้ได้หลากหลายรุ่นของกล้อง Lumix นะครับไม่ว่าจะเป็น GX85 GX100 นะครับ GX7 ก็ตัวนี้มันจะยี่ห้อ Bad Max นะครับผมซื้อมาในราคา700กว่าบาทนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับตัวที่ผมซื้อมามันจะแถมแบตจริงๆก็ไม่ได้แถมครับเขาเรียกว่าเป็นเลือกออปชันว่าเราจะอยากได้อะไรบ้างนะครับมันก็มีให้เลือกเฉพาะแบตก็มีครับแบต1ก้อน2ก้อนแล้วก็แบตพร้อมแท่นชาร์จนะครับผมก็เลือกแบต1ก้อนแล้วก็แท่นชาร์จนะครับเพราะว่าจะไปชาร์จแบตในกล้องก็ไม่ค่อยจะดูเข้าท่าเท่าไหร่นะครับถ้ามีตัวชาร์จแบตข้างนอกก็น่าจะสะดวกกว่านะครับตัวนี้เป็นแท่นชาร์จนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ก็เป็นของเทียบนะครับยี่ห้อ Bad Max นะครับ DMW-BLG10 นะครับ Professional Battery Lithium Ion Rechargeable นะครับเดี๋ยวลองแกะดูนะครับสำหรับแบตเตอรี่แล้วก็เทียบกับของแท้นะครับที่ผมได้มาจาก Big Camera นะครับตัวนี้เป็นของเทียบนะครับของเทียบก็ยี่ห้อ Bad Max เดี๋ยวลองเทียบกับอีกตัวนะครับที่ผมได้จาก Big Camera นะครับซื้อกล้อง G100 นะครับ Panasonic G100 เขาก็จะแถมแบตเตอรี่มาให้อีก1ก้อนนะครับก็รวมเป็นจะได้รับแบตเตอรี่2ก้อนนะครับตัวนี้เป็นของแท้นะครับเดี๋ยวมาลองดูน้ำหนักกันนะครับว่าตัวไหนมันจะหนักกว่ากันนะครับผมจะลองชั่งแบตเตอรี่นะครับระหว่างของแท้นะครับตัวนี้ Lumix นะครับของแท้น้ำหนักอยู่ที่39กรัมนะครับถ้าของเทียบยี่ห้อ Bad Max นะครับก็อยู่ที่37กรัมนะครับต่างกัน3กรัมนะครับของแท้ก็จะหนักกว่านิดนึงนะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาด 7.2 โวลต์นะครับ 1,200 มิลลิแอมป์เทียบขนาดก็เท่ากันนะครับแต่ดูของแท้ดูพลาสติกก็จะดูแข็งแรงกว่านะครับส่วนขั้วก็ดูก็น่าจะพอๆกันนะครับต่อมาจะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับแท่นชาร์จตัวนี้จะมีแต่แท่นชาร์จนะครับตัวสาย USB กับวอลชาร์จจะไม่มีนะครับแล้วก็ใช้ของกล้องที่เขาแถมมากับกล้องนะครับ LED Display Smart USB Dual Charging Charger นะครับแรงดันไฟเข้า5โวลต์2แอมป์10วัตต์ Output มี2 Channel นะครับแรงดันชาร์จที่ 8.4 โวลต์กระแสชาร์จ600มิลลิแอมป์นะครับแยกอิสระ2ข้างนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะมีไฟบอกสถานะทั้งช่องที่1และช่องที่2นะครับตัวนี้ช่อง1นี่ช่อง2นะครับแล้วก็เต็มแล้วก็ตัดไฟอัตโนมัติ Bad Max โอเคผมจะลองชาร์จดูนะครับตัวนี้เป็นวอลชาร์จที่ได้มากับกล้อง Panasonic G100 นะครับที่เขาแถมมาแล้วก็สายชาร์จผมจะลองเสียบแล้วก็ตัวนี้มันมีสายมาให้นะครับอยู่ตรงนี้เองครับอยู่ด้านข้างนะครับก็ใช้ได้นะครับ
มีสายมาให้น่าจะยาวสัก15 เซนนะครับแล้วด้านนี้ก็จะมีพอร์ตสำหรับเสียบชาร์จไมโคร USB กับ USB Type C นะครับเสียบได้2 อันแต่ตัวนี้เดี๋ยวจะลองทั้ง2ตัวนะครับว่าตัวนี้มันชาร์จไฟเข้าหรือเปล่านะครับต้องเช็คว่า USB ต้องเช็คว่า USB Type C และก็ Micro USB มันเสียบไฟแล้วมันชาร์จเข้าหรือเปล่านะครับแล้วก็สายเส้นนี้ด้วยโอเคผมจะลอง Micro USB ก่อนพอเสียบเข้าไปก็จะมีไฟติดไปแป๊บหนึ่งนะครับก็จะเสียบแบตเอาของแบตแม็กไว้ที่ Channel 2 แล้วกันส่วนแบตลูมิกของแท้ก็ไว้ที่1มันก็อิสระนะครับแยกจากกันก็มีสัญลักษณ์การชาร์จวิ่งขึ้นแบบนี้นะครับโอเคผมดึงนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็จะลองใช้สายเส้นนี้เสียบกับวอลชาร์จดูนะครับว่ามันชาร์จเข้าหรือเปล่านะครับก็ชาร์จเข้านะครับเดี๋ยวก็ลอง USB Type C ดูนะครับว่าถ้าเราเสียบชาร์จด้วย USB Type C มันจะเข้าหรือเปล่านะครับตัวนี้เขาบอกว่ากระแสชาร์จ600 มิลลิแอมป์นะครับผมจะลองทดลองเล่นๆนะครับโดยใช้วอลชาร์จที่วัดกระแสได้นะครับแล้วก็ดูว่าการชาร์จแบบไหนให้กระแสออกมาเยอะกว่ากันนะครับตัวนี้เป็นวอลชาร์จที่บอกแรงดันและกระแสนะครับตัวนี้เป็น USB Type C นะครับผมจะเสียบตรงช่องนี้นะครับแล้วก็ดูโอเคทุกช่องชาร์จไฟเข้าหมดนะครับแต่เราจะดูว่าช่องไหนกระแสให้เยอะกว่ากันนะครับตัวนี้วิ่งอยู่ 1.38 แอมป์นะครับก็คือช่อง1ชาร์จกระแส600นะครับ600ก็รวมกันได้ประมาณควรจะได้ 1.2 แอมป์นะครับก็ถ้า Type C ก็ตามสเปคแล้วครับใช้ได้นะครับต่อมาผมจะใช้สายเส้นนี้ดูนะครับว้าวตัวนี้ชาร์จได้ดีกว่านะครับได้ 2.34 แอมป์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองคอนเฟิร์มโดยการเสียบชาร์จด้วย USB Type C อีกทีหนึ่ง USB Type C จะวิ่งอยู่ 1.3637 นะครับแอมป์นะครับต่อมาไปที่ Micro USB นะครับMicro USB ได้กระแสเท่าไหร่2.34 แอมป์นะครับมันก็แปลกๆนะครับว่าทำไม USB Type C ชาร์จได้กระแสน้อยกว่านะครับก็ปกติถ้าเราเห็นตัวชาร์จแล้วก็เห็นพอร์ตต่างๆนะครับเราก็คิดว่า USB Type C น่าจะชาร์จได้กระแสมากกว่านะครับแต่จริงๆแล้วสำหรับตัวนี้ USB Type C ได้ 1.3 กว่านะครับแอมป์เท่านั้นนะครับถ้าอยากจะชาร์จให้เต็มเร็วก็ต้องใช้ Micro USB หรือไม่ก็ใช้สายของมันนะครับชาร์จนะครับถึงกระแสถึงจะเข้าเยอะสุดนะครับ 2.3
แอมป์นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเสียบชาร์จทิ้งไว้นะครับว่าถ้ามันเต็มแล้วมันจะขึ้นยังไงครับตอนนี้ผมชาร์จแบตเตอรี่มาได้1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับแบตก้อนที่2ที่เป็นแบตเทียบนะครับยี่ห้อแบตแม็กก็ตอนนี้เต็มแล้วนะครับส่วนก้อนที่1นะครับเป็นแบตลูมิกของแท้นะครับก็ยังกระพริบอยู่นะครับก็ใกล้จะเต็มนะครับตอนนี้ได้3ขีดแล้วมันมีทั้งหมด4ขีดนะครับกระแสที่ชาร์จจะสังเกตว่าตอนนี้วิ่งอยู่ที่ 0.9 บางครั้งก็ 0.08 นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ที่ใกล้จะเต็มแล้วนะครับระบบการชาร์จก็จะลดกระแสลงนะครับที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านั้นนะครับที่ใช้สายไมโคร USB ชาร์จนะครับกระแสในช่วงแรกก็จะชาร์จได้เร็วกว่านะครับที่ไหลอยู่2แอมป์กว่าก็ประมาณสัก15 นาทีถึง20 นาทีนะครับกระแสช่วงแรกก็จะไหล2แอมป์กว่าหลังจากนั้นก็จะกลับมาที่ 1.2 แอมป์นะครับจากการที่ผมสังเกตนะครับแต่ถ้าเราใช้ Type C เนี่ยกระแสก็จะไหลที่ 1.2 แอมป์ตลอดเลยนะครับถามว่าใช้ได้ไหมก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับแต่ Micro USB ก็จะชาร์จในช่วงแรกเร็วกว่าแค่นั้นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ใช้แท่นชาร์จของแบต Panasonic นะครับฝากกดติดตามถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับตอนนี้แบตเตอรี่ทั้ง2ก้อนเต็มแล้วนะครับกระแสที่อยู่บนวอลชาร์จนะครับอยู่ที่ 0.08 เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าครั้งก่อนหน้านั้นมันกระแสจะขึ้นลงครับที่ 0.6 และบางครั้งก็อาจได้ 0.08 นะครับก็คือตัวแท่นชาร์จตัวนี้ก็น่าจะมีระบบทริกเกอร์ชาร์จนะครับในช่วงที่แบตใกล้จะเต็มแล้วนะครับ